ค่การใช้ชีวิตในเมืองเนี่ยเราต้องมีอะไรบ้างเหรออยากกินอะไรก็ไปร้านสะดวกซื้ออาบน้ำล้างหน้าสาธารณะก็เยอะแยะแล้วที่นอนน่ะนอนไหนการดำเนินชีวิตได้เกือบจะครบถ้วนผมยังเตรียมแค่ที่นอนบนรถยนต์และคอนเซปต์ก็คือจอดนอนที่ไหนก็ได้ดังนั้นเราจึงแวะปั๊มน้ำมันเพราะว่าอยู่ใกล้ห้องน้ำและร้านสะดวกซื้อที่จริงก็คือผมไม่ได้ทำกันบ้านมาเลยแหละมาแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเอาตรงไหนดีนะและเมื่อเลือกที่นอนได้แล้วก็ถึงเวลาจัดเตียงนอนพอดีผมสั่งซื้อเตียงพับมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับวิธีการก็คือเอนเบาะลงแล้วก็กางนอนได้เลยแล้วก็ใช้ที่ปิดกระจกที่มีมุ้งลวดระบายอากาศนะครับติดเข้าไปตรงกระจกทั้ง4ด้านเพื่อความมืดแล้วก็ความเป็นส่วนตัวนะครับนี่นะครับจะเป็นสภาพโดยรวมทั้งหมดนะครับของห้องนอนแล้วนะครับยาวแบบนี้นะครับเป็นหน้าต่างข้างหลังก็จะมืดนี่นะครับเดี๋ยวเราจะไปอาบน้ำกันดีกว่านะครับตอนนี้ก็20:45นะครับก็ต่อไปก็เราเตรียมเข้านอนนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะต้องซื้อมาเตรียมนะครับน้ำเปล่านะครับผมน้ำเปล่าของเราสวัสดีครับทุกท่านตอนนี้ก็6 โมงเช้าแล้วนะครับวันนี้หลับไปยาวมากเปิดไฟนิดนึงนะครับดูดีกว่าว่าตอนเช้าเช้านะครับเช้ามากแล้วเราตื่นไปล้างหน้าแปรงฟันกันดีกว่าว่าไงครับว่าไงครับ
การนอนครั้งนี้ของเราไม่เลวสำหรับคืนแรกต้องดูต่อไปว่าคืนอื่นๆจะเป็นอย่างไรการใช้ชีวิตและการนอนในเมืองยังคงดำเนินต่อไปในแนวทางที่ผมเลือกวันที่2วันที่3ผ่านไปไม่ได้รู้สึกลำบากและทำให้ผมเข้าใจมากขึ้นว่าอะไรคือสิ่งจำเป็นและอะไรคือสิ่งไม่จำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตเมื่อคืนนี้ค่อนข้างร้อนเลยนะครับเพราะว่าชุดที่ผมใส่มันเป็นชุดที่ไม่ได้ระบายอากาศนะครับใส่เสื้อฟุตบอลก็มันก็ยังร้อนอยู่ตอนนี้ก็ออกมาเดินออกกำลังกายยามเช้านะครับในวันที่อากาศร้อนมากๆเสื้อผ้าที่ระบายอากาศจำเป็นมากๆสำหรับการใช้ชีวิตในรถถึงแม้ผมจะเอาเสื้อผ้าเล่นกีฬามาใส่แล้วบางตัวก็ไม่ได้ระบายอากาศอย่างแท้จริงดังนั้นเลือกของดีและใช้ไปให้นานอย่าเห็นแก่ของถูกในวันที่ฝนตกอากาศจะเย็นมากการนอนบนรถโดยเปิดกระจกเล็กน้อยก็ราบรื่นดีแม้ว่าครั้งนี้เราจะจอดกลางแจ้งในพื้นที่โล่งก็มีปัญหาเมื่อวานมีปัญหานะครับก็คือมีแมลงสาบอยู่ในรถนะครับผมก็คิดว่าเดี๋ยวจะใช้สเปรย์กำจัดแมลงนะครับฉีดในรถแล้วก็ปิดประตูทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งตอนนี้เราอบฆ่าแมลงไปแล้วนะครับตอนนี้ก็เหลือระบายอากาศนะครับระบายให้ยากันยุงออกนะครับแต่ดูคอยยืนเฝ้านะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีหนูวิ่งเข้าไปนะครับอันตรายนะครับอันตราย
เข้าวันที่6ของการนอนบนรถเราอยู่ในเมืองทุกวันมันก็สะดวกสบายดีแต่ติดอย่างเดียวอากาศร้อนมากๆเพราะว่าอากาศภายนอกเป็นอย่างไรภายในก็รู้สึกอย่างนั้นดังนั้นควรเลือกที่ที่ร่มรื่นมากพอที่จะให้เราหลับสบายใกล้ชิดธรรมชาติมีแม่น้ำนี่แหละที่ผมจะนอนบางทีตัวเราอาจแค่ต้องการความสงบและมันทำให้ผมได้ทบทวนตัวเองได้อย่างลึกซึ้งผมตามหาสิ่งต่างๆเพื่อเติมเต็มชีวิตและหลายครั้งที่ผมทำตามฝันของใครบางคนแต่ไม่ใช่ของเราหรือแท้จริงแล้วผมอาจจะไม่ต้องการอะไรเลยนอกจากความสงบแบบนี้บางทีเราอาจไม่ต้องการชีวิตที่หรูหราแต่เราต้องการเวลาที่ให้เราได้อยู่กับตัวเองอย่างแท้จริงวันนี้มาตั้งแคมป์นะครับแต่ว่าอยากกินมาม่าแต่ว่าไม่มีน้ำร้อนนะครับจะทำยังไงนะครับวิธีการเนี่ยมาดูกันเลยดีกว่าเปิดฝามาม่าแค่ครึ่งเดียวเทน้ำลงไปปิดฝานั่งรอสัก20 นาทีเมื่อครบเวลาก็พร้อมกินแล้วแนวคิดคือแช่น้ำจนอืดเป็นเพียงหนึ่งในวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้าถ้าเป็นไปได้ต้มน้ำร้อนดีกว่านะครับเติมโปรตีนเข้าไปนิดหน่อยทีนี้ก็พร้อมทานแล้วครับเมื่อกินอิ่มแล้วเราก็ไปเที่ยวกันต่อ
ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่ได้ใช้ชีวิตถ้าชีวิตมันน่าเบื่อใครล่ะจะมาเติมสีสันให้เรามีแต่เรานี่แหละใน1 วันถ้าเราใช้มือถือมากเราอาจต้องชาร์จบ่อยการโฟกัสกับสิ่งที่อยู่ตรงหน้าจึงเป็นเรื่องสำคัญเราจะได้ไม่แตะมือถือไงเพราะชาร์จ1 ทีชาร์จนานมากฝนตกแบบนี้ก็ต้องอยู่ในรถนะครับเพราะว่ายังไม่ได้ตัดสินใจไปไหนทุกเย็นจะเป็นเวลาตัดสินใจว่าควรนอนที่ไหนดีแต่สำหรับผมที่ดีที่สุดคือที่ผมมีอิสระที่สุดที่จริงความรู้สึกการนอนบนรถไม่ต่างจากนอนกลางเต็นท์เท่าไหร่ถ้าเรากางเต็นท์นอนในเมืองที่มีคนพลุกพล่านคุณภาพการนอนคงไม่ดีเท่าอยู่ที่สงบลมเย็นและใกล้ธรรมชาติการอยู่แบบนี้ทำให้ผมรู้ว่าสิ่งจำเป็นสำหรับการใช้ชีวิตไม่ได้มีอะไรมากมายเลยมันทำให้เราจ่ายเงินกับสิ่งที่จำเป็นจริงๆและมันก็ไม่ได้แพงมี4 ล้อไปที่ไหนก็ได้นอนที่ไหนก็ได้อาศัยความรู้ในการใช้ชีวิตนิดหน่อยไม่ได้เหมาะสำหรับทุกคนแต่ไม่ใช่เรื่องยากใครๆก็ทำได้มันเลยขึ้นอยู่กับว่าคุณพร้อมใช้ชีวิตไปกับเราไหมกับบ้านหลังเล็กหลังนี้ที่พร้อมจะไปทุกที่กับคุณและนี่คือทั้งหมดของทุก10 วันกับการนอนบนรถ